วินาทีน้ำตาซึมนิโคเทอริโอกอดลาลูกชายน้องทิกเกอร์กลางสนามบินเป็นที่ทราบกันดีว่าแม่ไมหน่าเด็กอย่างนิโคเทอริโอมีลูกชายสุดหล่อยอย่างน้องทิกเกอร์ อาชียรา่าปานพุ่มลูกชายคนเดียวกับอดีตนักร้องดังแมวจิรอร์สักปานพุ่มต้องบอกว่าเป็นวินาทีน้ำตาซึมและอบอุ่นไปทางหัวใจไปพร้อมๆกันเมื่อนิโคเทลิโอกอดลาลูกชายน้องทิกเกอร์กลางสนามบินโดยนิโคเทลิโอก็ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าน้องทิกเกอร์กำลังเดินทางไปประเทศฮอลแลนด์ในวันหยุดว่า miss you already t i g e r #tiggerholiday ขอขอบคุณข้อมูลจาก t ีนิวสขอบคุณค่ะ